Hello，大家，灵魂重生第7集，Cam 和帕兰的关系还没有理清楚，又杀出了情敌来进来搅局了。两个人为爱所困的人，到底什么时候才能揭开误会呢？与此同时，这一集可能又有灵异事件大事要发生了，我们赶快来看看。啊，พิมพ์ แล้วพระรันมาทำอะไร คิดถึงเราเหรอ เวอร์ละ 想要帮妈妈修这个录音带，修不回去吗 เทปเก่าคุณน้าพังเหรอ 你也知道那是阿姨的 อย่างเนี้ยเขาฟังเพลงนี้กันแล้ว 啊。 ยังไงมันก็ไม่ใช่เทปของแม่อยู่ดีอะ 果然这两个人价值观不合哈。虽然这只是一件小事，但从这小事其实就可以体现他们的大方向了。 เจอแล้ว 女生从以前就很主动哈。 รู้ได้ไงว่าเราชอบเพลงนี้อะ เราว่าเพลงนี้มันพอมากเลยนะ แล้วก็เลยโหลดเก็บมันไว้บ้าง 你以前甚至还有喜欢的歌。 คิดถึงคุณน้าเนาะ 这个时候，妈妈已经走了啊。 นี่ร้องไห้ออกมาบ้างก็ได้นะ พ่อใหญ่บอกว่าจะเป็นหมอธรรมคอยชาวบ้านพึ่งพาร้องไห้ให้คนอื่นเห็นไม่ได้ 果然， แล้วเราเป็นคนอื่นจะที่ไหนล่ะ หมอทำก็เป็นคนเหมือนกัน แล้วว่าเขาก็มีความรู้สึกนึกคิดได้ right， จะแสดงออกมาก็น่าจะไม่เป็นไรเปล่า 这女生真不错哈，只可惜她不是最适合爬栏的那个人。 โอ้โห 哇 สวัสดีครับ 这是品说的，他们要安排那个戏有这么大哦，难怪还需要爬栏做他们的指导顾问。拿下眼镜之后，又让人迷倒了那双眼睛。 งั้นช่วยพาผมไปหานักศึกษาหน่อยนะ เชิญค่ะ 杰特担心 Cam 的心情哦。 ที่เนี่ยคือทุ่งสังหาร 啊， ตอนปราบกบฏผีบุญน่ะคนตายเป็นเบื่อเลย 我才想说，需要这么郑重其事先来参拜吗？原来是这么一个厉害的地方。 วิญญาณที่อยู่ที่นี่คือคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏเขาเรียกตัวเองว่าผู้มีบุญ สุดท้ายรัฐสยามตีตาเขาว่าผีบุญ ก่อนจะตายเป็นผีจริงๆซะอีก ประวัติศาสตร์แบบนี้เขาไม่ค่อยมีสอนกันนะ 这部剧说这些历史都是有考究的，是吧？哇哦，这些孤魂野鬼都还在这里游荡 มึง 啊！ ก็รู้สึกได้ใช่ไหมพวกนักศึกษาเขาแค่มาใช้สถานที่ในการเล่าเรื่องบรรพชนเขาอะเราแค่ต้องมาขออนุญาตแหละบอกให้เขารู้ว่าเรามาดี 你们是没有恶意，但会不会有不速之客来兴风作浪，像上次那样，就不知道了。唉，我就说吧。哦， เรามาใช้สถานที่ของเขา ใช้เสร็จเก็บกวาดให้เรียบร้อย เจ้าของที่เขาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน 说真的，你们很大胆，居然敢在当地搞这个戏剧。 พ่อครูอยากพักก่อนไหมคะพอดีมีวัดใกล้ๆด้วยไปพักด้วยกันไหมคะ 哼， ผมอยู่แถวนี้ดีกว่า 哎， คุณพิมพ์จะได้ช่วยเด็กๆเขาด้วย 潘兰现在有意识地要跟他保持距离了哈。 ถ้าที่นี่มีวิญญาณ นางรำพึงจะควบคุมพวกเขาไหมครับ แล้วผมควรกลับก่อนไหมครับ นางลำพึงมันทำอะไรไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็รู้ 你不要在这边立 flag 哎！ ตอนนี้รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวอยู่ใช่ไหม ถ้าคุณพ่อครูเสก เชิญมา 两个都带到你身上， ฉันให้ยืมเพียงเท่านั้น ห้ามหายเด็ดขาด ครับ บอกแล้วไงว่าอย่าปีนให้ใช้บันไดเป็นไรไหมเนี่ย 这应该只是一个普通的意外吧？ เป็นไรไหมเนี่ย 哦，果然有 Ken 在，没意外。 นี่ใครเป็นไรไหมครับ เธอนั่นแหละเป็นไรหรือเปล่าไหนดูสิ
还好啦，擦伤而已，先去关心那个学生啦。 ไม่เป็นไร เล็กน้อย เล็กน้อยอะไรล่ะครับ อาจจะเป็นบาดทะยักก็ได้ จริงอย่างที่น้องเข็มพูดนะคะ ให้พิมพาไปทำแผลดีกว่าค่ะ แล้วฉันต้องทำยังไงดี โอ๊ย พอจะมีรูปที่ถ่ายไปบ้างไหมครับ โห เห็นว่าเข็มน่าจะช่วยวาดให้มันเหมือนอันเดิมได้ครับ 嚯，Cam 他就是不管到哪里都很希望自己能帮上忙哈，不要做那个拖累人的。 ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยพิมพ์ไว้ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่หลุดปากเรียกชื่อไปอ่ะ ไม่เป็นไรเลย เรารู้จักกันก่อนที่ฉันจะเป็นพ่อครูอีก ค่ะ Pim 果然在帕兰心里还是有一点特别的吗？ ทีแรกพิมพ์ก็ลำบากใจนะคะ พิมพ์ไม่รู้ว่าพิมพ์ทำให้พ่อครูอึดอัดหรือเปล่า แต่พลันก็ยังใจดีกับพิมพ์เหมือนเดิม พิมพ์ไม่ได้หมายถึงเรื่องวันนี้ค่ะ พิมพ์หมายถึงเรื่องของเรา 也好啦，Pim 一步一步推进度，让帕兰赶紧面对吧。 เจอตัวแล้ว ก็บอกแล้วไงว่าส่งรูปมาก็ได้ เอ้า ก็พี่รีบไม่ใช่เหรอ 你明知道我为什么过来的，姐姐。 เป็นสปีดน่ะฉันได้ให้นักศึกษาค่ะ 帕兰，你这眼神，你可能自己都不知道自己的眼神这么锐利。 เจ็บเนื้อเจ็บตัวแทนผมไปก่อนแล้วนะครับ นี่แซวเขาไปเรื่อยพ่อครูสาช่วยฉันไว้นะ 上一集说人家有血光之灾哦。 หลังจบงานนี้เนี่ย เดี๋ยวพิมพ์มีเรื่องอยากคุยกับพาราหน่อยนะคะ เดี๋ยวผิวก็ไหม้หมดแล้ว 我也是在想，他是不是故意想要故意在 Cam 面前脱衣服秀肌肉的。 ฝั่งนี้ก็แห้งละมึงใช้ไม่ได้แล้วเอาหมาใหม่ป่ะ ก็สามสีนี้เป็นแม่สี น่าจะพอผสมได้อยู่นะครับ ไหนลองดิ 调色什么的，是不是你们拿过去让 Cam 自己调啊？现在你们两个会互相给予对方笑容了哈。我想也是，Jet 那个笑就不是个浪漫的笑。哎呦，这个颜值又解除封印了，现在真的要痴汉笑了。 มีคนเคยบอกผมว่าตอนถอดแว่นมึงโคตรหล่ออะ ขอจ้องต่อยหน่อยสิ ดาตอนถอดแว่นสวยมากเลย พูดอะไรของคนนะครับคุณจิน 哎，脱口而出。 คุณเจตพูดไปผมก็ไม่บ้าจี้หรอกนะครับ 哎呦，这一对真的是哦，挠得我心痒痒。嚯！哇哦！ เข้ามาในมือนี้เพื่อระลึกถึงความอายุติธรรมที่นำมาซึ่งความตายต่อผู้แสวงหาความเท่าเทียม ผ่านการแสดงของเฮาพี่ๆน้องๆของเฮา 要戴墨镜了，每一次都这样正襟危坐。 ซึ่งเหตุการณ์น้องเลือดถูกกลบด้วยหน้าดินของรัฐ 是不是抢跟 Jet 不让蹦坐到 Cam 身边？我有点看不太懂他们这种艺术形式吼。大家如果也知道他在表达什么，可以在底下留言跟我分享一下。Oh my god， 好好的一个戏剧盛会。 นั่นเหรอลำพึง 哎呀，啊，对，Jet 开天眼的他也看到了。哇！ ขอบใจพวกมึงทุกตัวที่ทำให้กูได้ออกมาสนุก 所以平时 Cam 宅在家，你也不能出来玩啊！谁叫你要纠缠着 Cam？ 哦，本来要搞鬼的，结果被搞了吗？ โอ้โหทำได้ไงอ่ะ ยังไม่ทันได้บริกรรมคาถาเลย 是他做的吗？ กูไม่ได้ท 我现在也是。 ำพวกเขาต่างหาก 啊？ ผู้มีบุญต่างเคยเป็นคนมีของมาก่อน ผีสางตนใดชะล่าใจคิดจะลบหลู่ย่อมเจอดี 哇哦，这群好壮哦！ เกียรติของเราผู้มีบุญจะต้องบ่ถูกทำร้ายหายไป พร้อมกับความตาย ขอให้ทุกคนโชคดี 那女鬼应该跑走了啦，应该是没有被攻击到。这就是爬栏前面说没有问题的。那
Cam 是不是干脆来这附近住比较安全呢、我这样讲可能对当地的神灵有点失礼，可是看起来好像真的是哎，你们的能力好像甚至比灵巫师还强，虽然你们人多势众嘛。 โชว์ที่จบไปคงจะมีความหมายกับพวกเขามาก ถ้ามีคนระลึกถึงเขา เขาคงดีใจมากๆนะครับ 会了，他们的故事被记住了，还因为戏剧的文化传播到其他国家了。 คราวนี้กูอาจจะพลาด แต่คราวหน้ามึงไม่รอดแน่ มีอะไรจะคุยก็พูดมาเถอะพิมถือว่าในฐานะเพื่อนแล้วกัน 哎，一句朋友划清界限了。 พิมยังมีโอกาสกับพลันอยู่ไหม พิมไม่เคยเลิกรักพลันได้เลย แต่เราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ 偷听。 แต่พิมก็อยากให้พลันทบทวนดูดีๆนะคะ ว่าพลันจะพอเปิดโอกาสให้พิมได้หรือเปล่า 帕兰，你赶紧明确拒绝他呀！ อย่างน้อยก็คงไม่ปฏิเสธน้ำใจนะคะ 这女生已经够好了，真的够好了，只是不适合他。我看帕兰这样子不明确拒绝，还收了人家礼物，又伤心。 เข็มมีอะไรหรือเปล่า 你还问？ พี่พงษ์จะชวนไปงานวัดคืนนี้ครับแต่จะมาขออนุญาตพ่อครู ถ้าไม่โอเคพ่อครูบอกได้นะครับ จริงๆจะไปก็ไป ไม่ต้องมาขอด้วยซ้ 我不想承认我是这么小肚鸡肠的人。 ำให้ผู้ปกครอ แต่ ง ก็ถามซะเยอะเลยนะครับ ถ้าไม่อยากให้ไปก็บอกได้ครับ ยังไงผมก็เชื่อฟังพ่อครูอยู่แล้ว 哎呦，Cam 其实很希望帕兰可以对他展现出一点占有欲。 ขอบคุณนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา ฉันจะโทษนายพงศ์ก่อนเลยนะ ฐานที่เป็นพี่โตสุด ตะกรุด ใส่ไว้ก่อน กลับจากงานวัดค่อยเอามาคืน 哦，哎，你抓的好用力哦。 อย่ากลับดึกนะ 帕兰也知道这个怪他自己啦，所以现在不能拒绝他跟另外一个男人前进。 นึกว่าจะได้นั่งรถหรูซะอีก ลูกสอสอกับลูกกำนันน่ะก็ขับรถหรูไปงานวัดในอำเภอเขาก็หาว่าเราขี้แอคอวดรวยกันไปดีดิ ก็นึกว่าจะอวดจริงๆซะอีก น้องเข็มนั่งหน้าพี่นะครับ ช่วยพี่ดู GPS หน่อย เฮ้ย ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมเองผมเด็กอุบล ไม่เป็นไร 反正那个傲娇灵巫师一定又在楼上偷看嘛，就是要让他看到这一幕，让他吃醋。 สละเรือลำเนี้ยกูไม่พายเว้ย ไปขึ้น 两个小鬼在笑你啊，听到没？ เอกมึงตามไปดู แล้วรายงานกลับมาให้ทองมันรู้ แล้วถ้าเขาแยกกันพ่อครูอยากให้เอกตามคนไหนไปเหรอจ๊ะ 连小孩都在逼你面对了。 มันไม่ได้ใช้นานแล้วสินะ 都没有一刻可以让他稍微放松一下的，让他可以不用装的，装的这么辛苦就别装了啦。 โอ้โหทำช้าขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย 还要去准备他想吃的东西。 โอ้ยชานโอ้ยเข็มมีแรงปะเนี่ย เกือบแล้วเจนเราเอาเพิ่มอีกไหม สักกี่ลูกดี โมงเปิดไปชุดหนึ่งครับแม่ สวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงคณะหมอลำสิ่งเสียงอีสาน ไปพวกมึงไปโชว์หน้าห้างกันหน่อย ผมเป็นอินโทรเวิร์ด ไม่จริงอ่ะ อินโทรเวิร์ดแล้วมางานวัดทำไม นี่เลยมา ทุกคนดูมากันเป็นคู่หมดเลยนะครับ ใช่เหมือนเราไง 哦， เรียกว่าเดี่ยวสองคนฮะพี่พงษ์ 家里的小孩为了夫人操碎了心呐、真的好一哦， ไม่รู้จักกันเลยครับ 你就不要指 ไม่ได้ 定 มานะ 赢 ครับ 300两 ไม่ 了。 รู้จักเลยครับ คุณเจตนาไม่รู้จักเลยครับ ชีวิตมันสั้นนะเว้ย มีเวลาก็ใช้ให้สนุก เร็วไปนี่เริ่มเตะ这个 Chan 跟着他们生活的这段时间，打开了过去20多年来的人生都不曾有过的体验，又是灵异事件，又是做个伊人。我
的视线一直被后面那个甩辫子的女生吸引走。 ตอนนี้พี่พงษ์กลัวผีเกาะแขนน้องเข็มใหญ่เลยจ้ะ พ่อ กูให้มึงไปเฝ้าระวังอันตราย กูไม่สนหรอกเรื่องอะไรแบบนี้ 他们去鬼屋，还给他实况转播，装的嘞。 น้องเข็มไม่เป็นไรนะครับ คือตอนนี้เราออกมาแล้ว 那个不是 Ken， นะครับ 那个穿制服。 ช็อกแล้วครับ พี่พงษ์ 好，所以他是真害怕哦。被拉到外面了，还得跳回去，真敬业哈。 น้องเข็มไม่กลัวผีเลยครับ ที่เคยเจอมันยิ่งกว่านี้อีกเหรอครับ บ้านมีสิ่งที่กรุงเทพเขาทำถึงมากเลยใช่ไหมครับ ครับ 这对也是，光从这一点就看得出来，他们是两个世界的人了。一个看到这个假鬼就怕得要死，一个遇到比这个更凶险好几万倍的鬼，都还是得勇敢面对。 คือว่าเราไปหาที่พักกันไหมบนนั้นอ่ะ พี่มีเรื่องอยากจะบอกเข็มอะพี่ว่าบนนั้นน่าจะเหมาะดี คือ 你要直接在这里拒绝了吗？ คือเรื่องที่พี่พงษ์อยากบอก ถ้าไม่บอกจะดีกว่านะครับ อ๋อ โดนปฏิเสธซะละ ยังไม่ทันขึ้นสวรรค์เลย 你很有魅力啦，你会找到一个更适合你的。 ขอโทษที่ทำให้พี่พงษ์ผิดหวังนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ชีวิตผมก็มีหลายเรื่องมากเลยอะครับ มีหลายเรื่องแบบว่า มีคนในใจอยู่แล้วครับ 都是啦。 สดชื่น ไม่ได้เต้นโชว์ตั้งนานเลย 这个清爽好像也是在说 Cam 终于拒绝了那个男的了，清爽。 สดชื่น ผมรู้สึกแปลกๆ เหมือนจะมีเรื่องเลยครับ จะมีอะไรอ่ะ ลำพึงก็เพิ่งโดนไปเมื่อเช้าไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 哈 พี่แท็กก็ไอ้พงเพื่อนรักนี่เอง ，My God， มาออกเด็กเหรอครับ ขอตัวนะเว้ย เฮ้ยไปไหนครับมาเที่ยวแบบเนี้ยซ้อมดีพร้อมจะขึ้นชกแล้วเหรอครับ 什么东西啊？这种场合你要打架要找茬？ กูไม่อยากคุยกับปากเก่งว่ะ ผมว่าพวกพี่แยกย้ายกันดีกว่าไหมครับ เพราะว่าคุณอยู่ตรงนี้อาจจะรบกวนคนอื่นเขาอะครับ ถึงมีสิทธิ์มาสั่งพี่อ่ะ เป็นไลฟ์โค้ชอ่ะ 恕我直言，我不知道泰国真的这么多8+9，还是编剧有点缺乏创意，为什么都要靠8+9推进度？ มึงใช่ลูกสสป่าวะ อ๋อพวกมึงมาด้วยกันสินะ 我还认得哦。 มึงเตรียมวิ่งนะในพี่ก้านักเลงพวกนี้นี่ผมเจ็ดก็รีบมาสิครับแหมจงกลายเป็นต่อต้าน 什么？妈呀！这甚至都还没死就已经是厉鬼了，就在搞这些害人的法术了。 ทุกคนก็ใจร้อนเกินอะ 说的对，终于有人讲出来了。 มากันแล้ว 哦， พยนต์อาคมสายดำคนที่เป็นเป้าหมายเท่านั้นที่มองเห็น เฮ้ย เฮ้ย เอกบอกมีเรื่องใหญ่แล้วจ้ะ 那个小孩没有办法当场施法救他们哦。嚯、可是你这么远拍一只飞虫飞过去要飞多久？ ยังพกซิปโป้ติดตัวอยู่ปะฝากเปิดทางให้หน่อย พวกมึงตามพี่เข้าไปแล้วเจดอะไม่ต้องห่วงกู ในนี้กูมีวิชาสุดละคุณเจดคุณเจดนิ้ว 嚯、你们还在这边欣赏成果哎，你们。哦， ทำไมมึงไม่ตามเขาไปอะ 应该是灵巫师的那只虫赶到了吧？ มึงจะสอนหนีไปแล้วมึงตามไปดิ 哎，不是，你们既然知道那是议员的儿子，你们还敢惹哦？ เฮ้ย ทีเนี้ยมึงได้นอนเลี้ยงไข่ขึ้นชกต่อไม่ได้แน่ 你要是被知道你用这种下三滥的招数对付你的对手，你直接身败名裂了啦！ จ่ายบอกเลยมึงดูการโดนที่มีป่ะดูดิมึงดูดิเร็วๆกระโดดมึงจะมาเอ็งอะไรกูล่ะมึงหาดิเฮ้ย 这也找的太不仔细了吧？哎呦，好近哦！ เป็นไรพวกครู 哦， พี่เจดพรุ่งนั้นไปแล้วจ้ะ เอ้า
ำด้วยเหรอ 电灯 ไม่ต้อง 泡 ห่วงนะจ๊ะผ้าครูส่งอาคมมาช่วยแล้ว 又被你磕到了哦，所以这个才是灵巫师的法术啦，刚刚只是那个护身符的力量而已。嚯！你还不快跑？对呀、法力这么强的。自食恶果，法力强到可以这样子这么远来救他们的人，你敢惹？พี่พงษ์ 你要 ฉันถอนพิษให้หมดแล้ว เหลือแค่ต้องพักฟื้น 在帕兰面前这样子把手搭在他手上。 คืนนี้มึงก็นอนเฝ้าพี่พงษ์ไปแล้วกัน เดี๋ยวกูกับไอ้ชายไปนอนที่อื่นเอง 好啦，大家都在助攻啦，就想让帕兰吃醋啦。 ตอนแรกผมว่าจะซื้อปอเปี๊ยะมาฝากพ่อครูอะครับ มันเละหมดแล้วครับ ฉันกินอันนี้แหละ 之前不知道谁精心准备的饭菜又不吃，现在烂掉了也还要坚持吃。干嘛啦？你们之前在那间房间也不曾这样。 มีอะไรปิดบังกู ไม่มีอะไรจริงๆครับ ช่วงหลังวันนี้มึงทำตัวแปลกชิบหาย หรือว่า เกี่ยวกับคุณจิน คุณจินนี่ใครวะ แฟนมึงเหรอ คุณเจตหึงผมเหรอครับเนี่ย มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง บอกกูมาให้หมด 哎呦，极限拉扯哦，这两个开始了，精彩的来了。哎，回来了。 ข้างหลังอะไปโดนอะไรมา 哦，他还是有受伤。 โทษนะ 他要打破界限了。 Oh my god นี่ชาติที่แล้วเราเป็นเพื่อนรักไอ้เข็มแถมยังแอบคบกันโดยที่ไอ้เข็มไม่รู้อีก Jet 这句 Oh my God 的时间点太精准了。 ผมไม่แน่ใจเลยครับว่า ความรู้สึกในตอนนี้มันเป็นเรื่องของชาติที่แล้วหรือว่าชาตินี้ 还是呛比较会表达，这也是帕兰他的想法，他的犹豫。 ชาตินี้ 你也很会抓重点，今生也有感觉。 ถ้าคุณเจตลำบากใจเดี๋ยวผมออกไปกรรมฐานข้างนอกก็ได้ครับ กูก็ไม่รู้หรอกว่ากูคิดไง แต่ที่ผ่านมามึงก็คอยช่วยกู แต่กูก็ด่ามึง แต่มึงก็ยังมาทำดีกับกู บางทีก็มากวนกู อาจจะเพราะกูกวนมึงก่อนมั้ง 好直抒胸臆的坦白感情的方式哦。 ขอโทษนะ 我没有想到啊，还是这两个比较坦率的进度超前了哈。好了，可以把中间那个楚河汉界的城墙给挖掉了啦。 ก็เมื่อกี้อะชอบไหม 好喜欢这种青涩的爱情哦。 ไม่ทราบครับ 天哪， มันเร็วไป 但是你要更快吗？ ผมขอทดลองซ้ำเพื่อยืนยันสมมติฐานนะครับ 哇塞！你们现在在仓库啊？要擦枪走火了吗？哎呦！现在的床戏都要征询过同意哦。但这征询同意的过程感觉更神圣了，让接下来的干柴烈火来得更势不可挡的那种感觉。眼镜拿掉了啦。 เดี๋ยวมีท่าก่อนไหม ลองดูครับ 眼前只有一个人，应该不会再认错了。哇哦！吼吼吼吼！哇！把这么销魂的表情给拍出来，可惜Chan可能看不清楚你这表情。
TMD 的这家是不是整家公司的导演跟演员都去进修过床戏训练？哇哦！真的拍到他腰部很低的地方是没有穿衣服的哎。哇哦！这2个纯爱战士好猛啊！哦，你们2个要打破禁忌了吗？นี่โดนขนาดนี้เลยเหรอหันหลังมา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไทยเองก็ได้ หันหลังมา 对这2位纯爱战神来说，这样子肌肤的磨蹭就已经足够挑逗了。พ่อครูโกรธเหรอครับ ไม่ได้โกรธเธอ 他生气，你为什么受伤自己不知道？ โกรธในพงษ์ต่างหาก 啊， โกรธให้คนที่มาทำแบบนี้กับเธอ แล้วก็โกรธตัวเอง หมายความว่าไงนะครับ 他承认了我关心你啦。 เธอมาขอให้ฉันช่วย มาอยู่ที่เรือนฉัน ก็นับว่าเป็นคนของฉัน 哦。Cam 听懂了。这个也要来了吗？这一集会不会太幸福了？居然给我停在这里！不要给我太过分了，导演。这一集是真实的吗？我配得到这么幸福的剧情吗？怎么样？2队都必须要在危机关头才能开窍，才能够感受到自己的内心，结果还是必须要靠8+9给你们推一把，是吗？当然是不止那个闹事的危机啦，2队其实都还有别的因素在其中作用嘛。副 CP Jet 跟 Chan 那边，我们看到的就是 Jet 终于知道了前世今生的事情，才让 Jet 决定义无反顾的试一次。他真的是对于这种事情都接受的很快哦。之前 Ken 对他们说他跟 Pawa 前世今生的事情的时候，他也是很快，即便他自己从来都没有亲眼看到。然而这次又是跟他自己切身相关的前世的故事、爱情姻缘，结果他也是丝毫没有怀疑。可能对于 Jet 这种乐观的性格来说，既然我们是这么有缘分的2世的姻缘合在一起，那么我们就是天注定的，何不就狠狠地拥抱眼前人吧？但反观帕兰这性格好像就不是这样想的，他的想法跟 Chan 比较接近，他会怀疑自己目前对眼前人的感情，只是因为前世的因素，还是真的自己也爱着这个人？他会因为想这些望而却步。但是，哎呀，这一集2位姐弟党情敌的助攻之下，好像也让帕兰慢慢的摸清楚自己的内心了。在面对品的时候，跟面对 Cam 的时候，他的内心大概有了不一样的化学反应，才让他弄清楚了，原来我真正的爱着 Cam 嘛，那个感受跟我面对多年好友 Pim 的时候，那是截然不同的。只是话可能不能说太早哈，也不知道最后他们那个吻到底有没有吻上，甚至就算有吻上，也不能就因此断定帕兰真的开窍了。看了这么多集下来，我现在学到的一个教训就是，不要小看那个傲娇鬼的嘴硬程度哈。行啦，无论如何，这一集总算是给我们的感情线来了一个长足的进步了，也让我们第一次看到那个女鬼居然这么落魄的样子哈。看起来那个女鬼真的不是不可打败的。这集过后，感觉一切都充满希望了呢。那么就下次再见，拜拜。